สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ครูมาอยู่ที่หน้าศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้ครูจะมาขอรับแหนแดงนะครับที่กรมวิชาการเกษตรนั้นได้ส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปเพาะเลี้ยงเพื่อลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรครับแหนแดงพืชมหัศจรรย์ขนาดเล็กแต่คุณสมบัติที่ทุกคนคาดไม่ถึงครับแหนแดงคืออะไรมีคุณสมบัติอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปพบกับเจ้าหน้าที่เพื่อหาคำตอบกันครับเชิญเลยครับวันนี้ครูมายืนอยู่กับคุณวัชรพลนะครับซึ่งเดี๋ยวจะให้คุณวัชรพลแนะนำตัวเองก่อนว่าท่านมาทำงานตรงนี้ในตำแหน่งอะไรครับขอเชิญนะครับสวัสดีครับผมนายวัชรพลเชื้อเพชรครับเจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงานศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาญจนบุรีกรมวิชาการเกษตรครับในฐานะที่ผมมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะเอาความรู้ไปสู่เพื่อนๆพี่น้องด้วยนะครับผมมีโครงการที่จะเลี้ยงแหนแดงความรู้พื้นฐานก็มีประมาณหนึ่งอยากจะให้คุณวัชรพลได้ให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับว่าแหนแดงคืออะไรแหนแดงมีลักษณะนิสัยมีถิ่นกำเนิดมาอย่างไรครับช่วยแนะนำให้ฟังหน่อยนะครับแหนแดงสายพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตรนะครับอัสซอล่าไมโครฟิล่านะครับซึ่งตัวนี้กรมวิชาการเกษตรเนี่ยนำเข้ามาประมาณ20 ปีแล้วนะครับเราใช้ประโยชน์กับแหนแดงตัวนี้นะครับซึ่งทำไมว่ากรมวิชาการเกษตรถึงใช้อัสซอล่าไมโครฟิล่าเพราะว่าตัวแหนแดงอัสซอล่าไมโครฟิล่าสายพันธุ์นี้สามารถตรึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในโพรงใบนะครับประมาณ5%ก็คือ100กิโลก็จะมียูเรียอยู่ประมาณ5กิโลนะครับในตัวนี้เขาตรึงไนโตรเจนมาในเก็บไว้ในโพรงใบด้วยสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันเช่นเดียวกับพืชตระกูลถั่วที่สะสมไนโตรเจนไว้ในปมรากนะครับการที่ว่าเขาจะปลดปล่อยไนโตรเจนก็เช่นเดียวกันครับเราไถกบปอเทืองถั่วพระแหนแดงก็เช่นเดียวกันครับเขาต้องสลายตัวเขาถึงจะปลดปล่อยไนโตรเจนให้กับพืชนะครับเขาจะมีสายพันธุ์อยู่อีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ร่วมกับเขาเป็นแบบพึ่งพากันเป็นสลายสีเขียวแกมน้ำเงินเกิดขึ้นตามธรรมชาติเกิดขึ้นตามธรรมชาติครับอาศัยอยู่ในโพรงใบนะครับถ้าดูจากต้นนะครับโอ้แน่นมากเขาจะเป็นมีโพรงใบอยู่ภายใต้โพรงใบนะครับจะเป็นที่อยู่ของสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินซึ่งตรึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในโพรงใบนะครับโอเคอันนี้คือลักษณะของชั้นฉัดของแหนแดงเลยครับเขาจะฟูนี่อายุ14 วันแล้วสายพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยนะมีผมก็เคยเห็นตามหนองคลองบึงมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ครับมันจะมีสายพันธุ์ที่มีอยู่2สายพันธุ์คืออัสโซล่าไมโครฟิล่ากับอัสโซล่าพินาต้าพินาต้าคือขอบเขาจะสีแดงเขาก็เลยเรียกว่าแหนแดงแล้วส่วนไมโครฟิล่าชั้นฉัดเขาจะเยอะกว่าถ้าชั้นฉัดเยอะกว่าโพรงใบก็จะมากกว่าซึ่งหมายความว่าเป็นที่อยู่ของสาหร่ายสีเขียวแกมเงินซึ่งปริมาณสูงกว่าตึงไนโตรเจนก็ดีกว่าอีกพันธุ์หนึ่งพินาต้าคือเขาจะแบนนะครับไม่ฟูเป็นชั้นฉัดไม่เขาตรึงไนโตรเจนได้ไหมได้แต่ว่าน้อยกว่าไมโครฟิล่าเราจึงแนะนำพันธุ์ไมโครฟิล่านะครับในการขยายอย่างนี้เนี่ยถือว่าสมบูรณ์ไหมครับสมบูรณ์ครับ14 วันผมเห็นเกล็ดขาวๆนี่คืออะไรเกล็ดขาวๆคือน้ำครับน้ำที่ฝนตกครับมันคือฝนตกน้ำที่อยู่บนใบเขาซึ่งเขาไม่อมน้ำเป็นใบที่คล้ายๆใบบัวผมไม่ทันสังเกตผมเห็นเกล็ดขาวๆก็น้ำนี่สมบูรณ์มากเลยนะครับพอสมบูรณ์มากๆเนี่ยก็จะเป็นชั้นๆขึ้นยกสูงขึ้นมาแบบนี้หนาขึ้นมาแบบนี้15 ถึง 35 ชั้นฉัดถ้าเกิดเขาสมบูรณ์เหรอครับมันเป็นการขยายพันธุ์ส่วนหนึ่งก็คือการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศแต่ออกมาเขาจะหลุดจากชั้นฉัดนะครับเป็นต้นใหม่เลยครับถ้าอาจารย์ดูนะครับหลุดนี่ครับหลุดมาก็คือ1ต้นหลุดมานี่คือ1ต้นหลุดมานี่คือ1ต้นคือหลุดมาจะมีรากติดมาด้วยหลุดมาจะมีรากติดมาด้วยนะครับการขยายพันธุ์เขาคือไวมาก14 วันก็คือ1 ต่อ 30 เท่าใน1วงบ่อซีเมนต์ที่ผมเลี้ยงนะครับ100 กรัม14 วันน้ำหนักที่เอามาชั่งเป็นน้ำหนักสดก็อยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 4 กิโลกรัมแล้ววิธีการนำไปใช้เนี่ยก็คือนำไปใช้ทั้งแบบสดและแบบแห้งใช้ได้เลยครับแต่ใช้แบบสดแนะนำนิดหนึ่งว่าอย่าไปใช้กับพืชผักที่อวบน้ำถ้าพืชอวบน้ำอย่างพวกคะน้าผักกาดขาวอย่างเงี้ยต้นก็มีน้ำเยอะแล้วแหนแดงซึ่งมีความฉ่ำน้ำอยู่มันก็จะปลดปล่อยทั้งไนโตรเจนทั้งน้ำพืชก็จะเป็นการเน่าแนะนำให้เป็นแหนแดงแห้งแหนแดงแห้ง1 กิโลกรัมให้ใช้ในพื้นที่2 ตารางเมตรจะได้ไนโตรเจนอยู่ที่100 กรัมหรือว่า1 ขีดแต่ว่าถ้าจะทำเป็นแหนแดงแห้งได้เราต้องใช้แหนแดงสดถึง10 กิโลกรัมถึงจะได้1 กิโลกรัม1 กิโลกรัมครับสด10แห้ง1ครับการแลกเปลี่ยนของเขาทีนี้ศัตรูพืชศัตรูของเขามีครับแมลงหนอนนี่ครับที่แดงๆเจาะมีแมลงครับหนอนการแก้ไขเบื้องต้นก็คือผมใช้
ตะข่ายไนลอนนะครับหรือที่เรียกว่ามุ้งเขียวนั่นแหละนะครับคลุมแมลงกันแมลง ช่วยได้ มัน ระดั จะ บ เป็น หนึ่ง ช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่ฝนตกนะครับแต่ก็จะเป็นบางช่วงที่ว่าเข้าทำลายเยอะ แต่บางช่วงนี่ก็จะสมบูรณ์นะครับ ทีนี้พอเข้าถึงวิธีการเลี้ยงแล้วเราจะเริ่มต้นด้วยการ เริ่มต้น เตรียมบ่อ เรามีวงบ่อซีเมนต์นะครับในวงบ่อ1 ตารางเมตรนะครับแล้วก็จะมีดินนะครับดินเลนดินนานะครับ10 เซนจากก้นบ่อ 10 เซน นะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกไป1 กิโลกรัม คลุกเคล้าหรือว่าเฉพาะหน้า คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ค ห ลุ รื ก อว่า เคล้ากัน จะ ในดิน เติมน้ำไปพร้อมแล้วก็คนก็ได้ครับ อ๋อ กวนลงไปนะครับให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำไป15 เซน15 ถึง 20 เซนเพราะว่าถ้ามันสูงกว่านี้ครับรากของแหนแดงเนี่ยเขาสั้นเขาไม่สามารถจะไปดึงอาหารฟอสฟอรัสโพแทสเซียมจากดินจากปุ๋ยคอกได้นะครับถ้าเกิดน้อยเกินไป ถ้าเกิดเราไม่มีแสแลนอุณหภูมิน้ำจะสูงนะครับอุณหภูมิน้ำสูงแล้วก็แหนแดงก็อาจจะตายได้นะครับ ตายหรือไม่ก็ไม่เจริญเท่า ใช่ไม่ ที่ เจริญ คว เติบโตเท่าที่ควร อืม หลังจากนั้นเราก็ปล่อยแหนแดงลงไป100 กรัมต่อ1 ตารางเมตรต่อวงบอล1 ตารางเมตรกวนนะครับกวนพร้อมกับดินเลนนี่แหละ อ๋ ค อ รับ ใช่กวนเอาเลย แล้วกลับไปที่เดิมที่คุยกันเมื่อกี้การขยายพันธุ์เขาจากการคนนะครับรากของเขาจะได้อาหาร2ก็คือเขาจะหลุดเป็นต้นใหม่ อ๋อคือแยกออกมาได้เลย แยกออกมาเป็นต้นใหม่ เขาแยกออกมาได้ง่ายด้วย ครับ อืม 1 ตารางเมตร100 กรัม14 วันจะได้ที่ 3.5 ถึง 4 กิโลแล้วแต่การดูแล พูดถึงการดูแลยังไง ดูแลก็คือการคนนะครับการคนให้เขาได้อาหาร เพราะว่า ต้องคนกันบ่อย 2 วันเนี่ยน้ำก็ดินก็จะตกตะกอนลงไปใช่ไหมครับ ครับ ก็จะกลายเป็นน้ำใสๆเช่นนั้น ๆ มันก็จะไม่มีธาตุอาหาร เพราะว่าเขาตรึงไนโตรเจนในอากาศได้ก็จริงนะครับ แต่เขาก็ต้องการ 16 ธาตุฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุอาหารจากดินด้วยเขาถึงจะสมบูรณ์ อ๋อ เราให้ธาตุอาหารทางดินด้วย อืม ครับ 1 คือให้ธาตุอาหาร2คือขยายพันธุ์ อืม ช่วยเขาขยายพันธุ์ แล้วอย่างกรณีอย่างเงี้ยมันเป็นแค่มีแสแลนพรางแสง ครับ แต่ข้างนอกเป็นพื้นที่โล่ง เปิด ก็ โล่ง คือทีนี้เราจะป้องกันเรื่องโรคแมลงได้อย่างไร หรือ โรค เฉพาะบางช่วงที่มีฝน โรคแมลงคือช่วงที่ปลอดฝนเนี่ยครับช่วงที่มีฝนน่ะจะไม่ค่อยจะมีนะ อ๋อ แมลง ช่ ช่ ว ว ง ง ป ป ล ล อ อ ด ด ฝ ฝ น นเนี่ยแล้วก็แหนแดงเราอะด้วยที่ผมว่าเขามีโปรตีนสูงนะที่เอาไปเลี้ยงสัตว์คือโปรตีนจากแลบวิเคราะห์นี่คือ 25-30% โปรตีน อ๋อ โปรตีนเขาสูงแมลงเขาชอบ อืม โปรตีนเขาสูงเทียบเท่ากับคอนเซนเทรตอาหารข้นก็คือยอดมันสำปะหลังยอดกระถิน อืม อ่า เป็น ใช่ ที่ ครับ ชอบ เป็น ของแมลง ใช่ครับเป็นอาหารสัตว์ได้เลย อืม การป้องกันด้วยวิธีถ้าไม่ใช้ยาก็ใช้มุ้งเขียวครับตะข่ายไนลอนคลุมปิดนะครับกลางวันก็เปิด อ๋อก ลางคื อัน น นี้ ก็ปิด กลางคืนปิดใช่ไหมครับ ครับ อ๋อก ลางคืนก็ปิด เพราะว่ามันจะมากลางคืน ถ้าสำหรับที่ว่าจะไปใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาไม่อยู่แล้วก็มีสารเคมีอะบาเมกตินเบโซเอตก็ได้ครับหรือเพลิดาแบนก็ได้ แล้วพวกนี้ คน จะไม่ ไร้ เป็นอันตรายต่อสัตว์เหรือถ้าสมมติว่าเราจะไปเลี้ยงสัตว์ อ๋อในกรณีที่เอาไปใช้กับพืชนะครับ อ๋อกรณีไปใช่ไหม นาแดงไปทำปุ๋ย อืม นะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปใช้กับสัตว์ แนะนำก็คลุมด้วยตะข่ายไนลอนดีกว่า ดีกว่า อย่าใช้ยา ไม่อย่าใช้ยา ครับ โอเค ในกรณีที่ทำปุ๋ยเราใช้สารเคมีพ่นกำจัดหนอนได้ เรื่องของการเลี้ยงแหนแดงมีข้อคำนึงอะไรบ้างเพิ่มเติมอีกไหมครับ เท่าที่ผมสัมผัสแล้วก็เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ให้เกษตรกรนะครับ ก็จะพบกับเรื่องโรคแมลงตอนนั้นเองเรื่องของแมลงเข้ามารบกวนนะครับ ถ้าเราดูแลใส่ปุ๋ยคอกกับดินกับคนให้เขาหลุดขยายพันธุ์เป็นต้นใหม่เนี่ยก็จะไม่มีโรคแมลงมารบกวน แต่ว่าปัญหาที่พบก็คือจะมีหนอนเนะครับหนอนแมลงเข้ามารบกวน ส่วนที่มีหนอนแมลงรบกวนแล้วก็ล้างเอาไปตากแล้วก็ใช้ประโยชน์เลย อ๋อ ก็คือกำจัดหนอนไปด้วย ใช่ครับแล้วก็เอาแม่พันธุ์ชุดใหม่มาปล่อย อ๋อ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำเราจะเปลี่ยนตอนไหน ที่ผมเพาะเลี้ยงนะครับคือ 14 วันช้อนนำไปใช้ประโยชน์แล้วเหลือทิ้งไว้ 100 กรัมเท่าเดิมให้เขาขยายพันธุ์นะครับแล้วก็เติมปุ๋ยคอกกลับไปอีกประมาณครึ่งกิโลต่อรอบ เพราะว่ารอบแรกเขาเอาไปใช้ประโยชน์รุ่นพี่อะครับกินปุ๋ยไปหมดแล้วรุ่นน้องที่จะขยายมาไม่มีอะไรแล้ว แต่ส่วนน้ำนี่ยังไว้ น้ำผมใช้น้ำเดิมครับ อ๋อ น้ำเดิ เติ ม เติมแค่ปุ๋ย เติมปุ๋ยกลับไปหน่อย อย่าง นึ เดียว งช่วยเขานิดนึง อืม ในเขาตึงแต่ไนโตรเจนได้แต่ว่าฟอสฟอรัสโพแทสเซียมจากดินเนี่ยเราก็ช่วยเขานิดนึง ครับ ผมสังเกตเห็นมีท่อ คือท่อน้ำล้นครับเวลาฝนตกก็จะมีรูระบาย อ๋อ เป็น อ่า รูที่อยู่ที่ท่อ เจาะด้านล่างครับพอ ด้านล่าง พอถึงระดับนั้นแล้ว น้ำก็จะระบายออก เท่าที่ฟังจากคุณวัชรพลก็น่าจะมั่นใจได้นะครับว่าแหนแดง
เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่เราจะไปใช้ในการลดต้นทุนในการทำผลผลิตทางการเกษตร และโดยเฉพาะสามารถเพิ่มผลผลิตได้ด้วยเพราะเนื่องจากว่าเขาสามารถใช้ในทั้งพืชและสัตว์ได้นะครับก็ในโอกาสนี้ขอขอบคุณคุณวัชรพลไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่อุตส่าห์ให้เกียรติมาแนะนำแล้วก็มาเป็นผู้บรรยายให้กับพี่น้องได้ฟังนะครับแล้วก็ขออนุญาตอีกนิดนึงก็คือขออนุญาตเอาข้อมูลนี้เผยแพร่ไปทางสื่อออนไลน์ด้วยนะครับขออนุญาตอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อที่จะได้เป็นความรู้กับเพื่อนๆนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะรับแหนแดงตรงหน้างานนี้เลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอเคครับขอบคุณครับมันก็จะเยอะแล้วมั้ง ส่วนนี้ก็ช่วยให้เรา อ๋อขยี้แตกๆให้แตกๆไป แต่ว่าเป็นต้นใหม่ อืม แต่บ่อเนี้ยผมจะเป็นบ่อพ่อไม่พันธุ์พอเก็บนู้นเหลือไว้100 กรัมถ้ามันโดนแมลงก็จะช้อนออกมาตากทั้งหมดแล้วก็เอาชุดนี้ไปปล่ ไป อย ลงคือชุดนี้จะอินเทนซีฟหน่อยจะละเอียดอ่อน อย่างดี ในการดูแล อื คือ ม คุมตลอด แต่บ่ออื่นเราจะเปิดกับบ้างปิดเฉพาะตอนคืน อืม แต่บ่อเนี้ยบ่อที่มีพ่อแม่พันธุ์เป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยคือใส่ใจเขาที่สุดอะ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำไปเรื่อยนะครับก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ